สวัสดีครับพี่พีชแนลครับวันนี้อยู่กับเมาส์ตัวล่าสุดจากแบรนด์ WL Mouse ครับ WL Mouse หญิงแมกนีเซียมมันอ่านว่าอะไรนะเพื่อนๆหญิงคือผมเซิร์ช Google อ่ะมันแปลว่าเงาเว้ยเพราะฉะนั้นเมาส์ตัวนี้มันจะมีความเบาระดับที่มันจะติดตามมือเราเหมือนเงาเลยประมาณนั้นก่อนหน้านี้ครับเจ้าหญิงเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นคาร์บอนนะครับก็จะมีจุดเด่นคือน้ำหนักที่เบาโคตรเลยแล้วตอนนี้ครับเขาออกมาเป็นเวอร์ชันแมกนีเซียมครับมันก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะแต่ก็จะมีความคงทนแล้วก็ QC ที่ดีกว่าเวอร์ชันก่อนพอสมควรเลยนะครับคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเจ้าหญิงแมกนีเซียมตัวนี้ครับว่ามันมีข้อดียังไงเจ๋งยังไงครับเจ้าหญิงตัวนี้ครับทางร้าน Mouse Innovation ครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ WL Mouse ได้ส่งมาให้ผมได้ลองเล่นดูนะครับก็นี่ครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับเวอร์ชันแมกนีเซียมซึ่งตัวนี้ครับเขาจะเป็นสีพิเศษนะครับแล้วเขาก็จะมีสีทั้งหมดเนี่ยตามภาพนี้เลยมีหลายสีมากๆนะครับแล้วก็จะมีสีพิเศษอยู่3สีนะครับแล้วก็น่าจะมีราคาที่แพงกว่าสีปกตินิดนึงน่าจะประมาณมัน$10นะน่าจะประมาณ300นิดนะครับเรื่องของสีอะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นชมพูออกแดงๆหน่อยอะมันเป็นชมพูที่ไม่หวานอ่ะเป็นชมพูที่สดดีนะครับแล้วก็รูปทรงเป็นเอกลักษณ์เลยเพราะว่ามันจะมีความคล้ายกับเจ้า OP1 นะครับของ N-Game Gear แล้วก็นี่คือหน้าตาตัวรับครับตัวรับ 8K ครับซึ่งเขาจะมาในรูปแบบคลิปซึ่งเราสามารถเอาเจ้าตัวรับเนี่ยไปหนีบกับตัวแผ่นรองเมาส์ได้นะครับมันก็จะมีความอยู่ใกล้ตัวเมาส์มากขึ้นแล้วก็ด้านนี้ครับจะมีปุ่มให้ตั้งค่าอยู่3ปุ่มนะครับซึ่งก็สะดวกมากเปลี่ยน DPI เปลี่ยนพวกนี้เลสสามารถเซตได้หมดเลยแล้วเขาก็ให้ตัวรับแบบชิ้นเล็กมาด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ตัวรับเล็กๆเสียบโน้ตบุ๊กอะไรประมาณนี้การ์ดนี้มันเป็นภาษาจีนไม่แน่ใจว่าเป็นการ์ดอะไรแต่สวยดีแล้วก็จะมีกริปเทปกับฟีดเมาส์ซึ่งผมชอบมากเขาจะมาในรูปแบบนี้ห้อยกันมาแบบนี้เลยนะครับจะเป็นกริปเทปครับสีขาวสีดำแล้วก็จะเป็นเมาส์ฟีดครับอีก2รูปแบบครับเมาส์ฟีดแบบผืนใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นฟีดดอทมาให้ซึ่งค่าจากโรงงานเขาจะติดเป็นฟีดดอทมา4จุดนะครับก็ลื่นดีนะฟีดจากโรงงานลื่นดีนะครับแต่ถ้าใครอยากเพิ่มความคอนโทรลก็แนะนำเป็นฟีดแบบนี้จะดีกว่าคือผมขอเล่าก่อนนะครับเจ้าหญิงเนี่ยก่อนหน้านี้จะมีเวอร์ชันคาร์บอนนะครับผมไม่เคยใช้ผมเพิ่งมาเคยใช้เวอร์ชันแมกนีเซียมตัวนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เวอร์ชันคาร์บอนเนี่ยข้อดีเลยคือมันเป็นวัสดุที่เบามากนะครับตัวเมาส์จะมีน้ำหนักที่อยู่ราวๆ30กว่ากรัมครับเบาโคตรเลยซึ่งเท่าที่ผมค้นข้อมูลใน Community Gaming Gear ของต่างประเทศนะครับก็จะมีคนบ่นเวอร์ชันคาร์บอนว่ามันจะมีเรื่องของปัญหา QC นะครับเพราะว่าเมาส์คาร์บอนเนี่ยมันเป็นวัสดุที่สร้างยากนะครับแล้วก็ผลิตมามันก็จะเจอตัวที่เสียบ่อยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้มีราคาแพงนะครับแต่ข้อดีเลยคือมันเบาแต่ก็อาจจะเกิดปัญหา QC นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาต้องการรีดน้ำหนักให้มันเบาที่สุดอะเวลาบีบแรงๆก็อาจจะเกิดเสียงกรอบแกรบนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ของต่างประเทศนะครับพูดง่ายๆคือมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่คือมันเบาก็จริงแต่มันก็อาจจะเวลาบีบแรงๆก็อาจจะเกิดเสียงกรอบแกรบดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ซึ่งเจ้าแมกนีเซียมตัวนี้ครับเขาได้ผลิตออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับน้ำหนักมันอาจจะเพิ่มมากกว่าเวอร์ชันคาร์บอนนิดหน่อยนะครับแต่ก็ได้เรื่องของความแข็งแรงความมั่นคงที่เวลาบีบแรงๆเนี่ยมันจะไม่เกิดเสียงเลยนะครับแล้วก็ดูจะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงมากๆนะครับซึ่งน้ำหนักนะครับเขาจะรีดได้ราวๆ47.9 กรัมนะครับก็ถือว่าเบานะไม่เกิน50ถือว่าเบานะครับผมขอเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วกันครับ OP1 นะครับซึ่งเป็นตัวที่รูปทรงเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ซึ่ง OP1 อยู่ที่ราวๆ58.5นะก็10กว่ากรัมนะครับน้ำหนักที่ต่างกันถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกนะครับมาดูรูปทรงกันเลยนะครับนี่ครับด้านบนด้านล่างนะครับคือมันมีความคล้ายกันผมไม่อยากจะพูดว่ามันโคลน1-1นะเพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะคล้ายกันเป๊ะๆเลยมันมีบางจุดที่ต่างกันนี่นะครับด้านหน้านะครับเจ้าหญิงจะมีความเว้าตรงสวิตช์มากกว่านะครับ OP1 จะเป็นสวิตช์คลิกตรงๆแล้วก็ภาพนี้จะ Euro Shape ครับสังเกตว่าถ้าตามข้อมูลตรงนี้ครับหญิงเนี่ยจะยาวกว่า2มิลนะครับแล้วก็ส่วนสูงเท่ากันน้ำหนักต่างกันแต่เท่าที่ได้ลองจับนะผมรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกันไม่ได้รู้สึกว่าตัวไหนใหญ่หรือเล็กกว่ากันนะครับคือหญิงอ่ะมันยาวกว่าก็จริงนะครับแต่ไม่ใช่ความยาวที่รู้สึกได้ไม่ใช่ความยาวที่รู้สึกว่ามันเมาส์มันใหญ่กว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือเจ้าหญิงเนี่ยเขาจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับแต่เป็นหน้าต่ำท้ายโด่งที่ตรงกลางมีความแคบมากๆเลยผมรู้สึกว่าการที่จับแบบคอกริปฟิงเกอร์ทิปเจ้าหญิงเนี่ยน่าจะเหมาะมากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตรงกลางแคบรู้สึกว่าเราจะยกตัวเมาส์ได้ง่ายมากๆเลยผมก็ลังเลเหมือนกันนะว่าจะเรียกเมาส์ตัวนี้ว่ามันเป็นเมาส์ที่เหมาะสำหรับคนมือใหญ่หรือคนมือเล็กแต่ถ้าถามผมนะ
ด้วยความยาว120มิลผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ใหญ่เหมือนกันไม่ใหญ่มากเป็นเมาส์ที่ยาวแล้วกันเพราะว่าตรงกลางแคบนะครับคนที่มือใหญ่การจับแบบคอกริปน่าจะโอเคมากๆส่วนคนที่มือเล็กนะครับก็สามารถจับแบบปาล์มได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเมาส์มันมีความยาว120ครับเราสามารถทาบมือไปได้เลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตรงกลางแคบผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เรายกตัวเมาส์ได้ดีเคลื่อนไหวตัวเมาส์เปลี่ยนเป้าได้ดีนะครับจิกตัวเมาส์ได้ดีซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของทรง OP1 อยู่แล้วนะครับผิวแมกนีเซียมตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความฝืดพอสมควรนะครับเวลามือเหงื่อออกแล้วรู้สึกตัวเมาส์ไม่ลื่นมันมีความดูดเหงื่อเหมือนกันนะมีความดูดเหงื่อเหมือนกันแล้วก็งานประกอบโคตรดีเลยอันนี้ผมบีบแรงๆนะครับผมบีบแรงๆจริงๆนะลงน้ำหนักจริงๆนะไม่เกิดเสียงกรอบแกรบนะครับคือผมก็ไม่เคยใช้เวอร์ชันคาร์บอนนะแต่เท่าที่อ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าเวลาบีบแรงๆมันมีเสียงกรอบแกรบอยู่แต่ตัวนี้ไม่มีเลยเนี่ยฟังเสียงมันจะเป็นเหมือนเหล็กอะแข็งแรงมากๆพื้นด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกที่มีการเจาะรูลดน้ำหนักนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ใช้เป็น3950 HS ซึ่งผมพยายามหาข้อมูลมากเลยนะครับว่า HS มันคืออะไรมันอาจจะย่อมาจาก High Speed แต่ก็ไม่มีข้อมูลว่ามันมีความแตกต่างกับ3950ตัวอื่นๆยังไงนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลคร่าวๆนะครับมันก็เหมือนกับ3950ตัวอื่นๆแหละไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะตัวแบตเตอรี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ220มิลลิแอมป์ถือว่าเป็นก้อนเล็กพอสมควรนะครับถ้าใช้พื้นเรียน 1,000 เนี่ยน่าจะอยู่ได้ยังเก่งก็100ชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็สมดุลตัวเมาส์ตอนแรกผมนึกว่าตัวเมาส์มันน่าจะเอ็นไปด้านหน้าเพราะว่ามันไม่มีแบตถ่วงท้ายนะครับแต่เท่าที่ผมได้ลองใช้รู้สึกว่าสมดุลดีนะครับไม่ได้มีความเอ็นเอียงไปที่ด้านหน้าเท่าไหร่นะเรื่องของสวิตช์คลิกครับจริงๆจะมี2รุ่นให้เลือกนะครับผมไม่แน่ใจว่าทาง Mount Innovation นำเวอร์ชันไหนเข้ามาขายนะครับคือเขาจะมีเป็นเวอร์ชัน Omron ที่เป็น Optical นะครับแล้วก็จะเป็น TTC ที่เป็น Mechanical นะครับตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น Omron นะครับตัวที่ผมอยู่ในมือผมเป็นเวอร์ชัน Omron นะครับก็ด้วยความที่วัสดุเป็นแมกนีเซียมผมรู้สึกว่ามันทำให้ปุ่มมีความนิ่งมากเอานิ้วแตะๆยกๆแล้วรู้สึกมั่นคงดีนะครับตัวสวิตช์ไม่โยกอะไรเลยนะครับแล้วก็มันให้ฟีลลิ่งการคลิกที่มีความหนักแน่นไม่สั่นไม่โยกมีความหนักแน่นมั่นคงดีนะครับแล้วก็เสียงจะแหลมๆหน่อยตามสไตล์วัสดุแมกนีเซียมกับสวิตช์ Omron Optical นะครับเสียงประมาณนี้คือคมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะฟังออกอ่ะมันจะมีความคมมากแล้วก็สแปมได้ไวมากสคอวิลเป็นปุ่มยางหนึบๆดีครับมี texture นิดหน่อยbackward forward คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ OP1 อ่ะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมาส์ที่คลิกไวนะครับผมแอบรู้สึกว่า OP1 มีความสแปมได้รัวกว่าอาจจะเป็นเพราะระยะการสั่งงานครับระยะการสั่งงานตรงเนี้ยเวลาเราเอานิ้ววางลงไป OP1 มันมีความสั้นกว่าแต่หญิงมีความมีระยะที่มากกว่าพูดง่ายๆก็คือถ้าถามว่าตัวไหนคลิกไวผมขอตอบ OP1 แล้วกันสแปมได้รัวกว่านิดๆผมขอแวะไปที่การตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับคลิกเข้ามาเมนูหลักๆจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับพึ่งเรท 8,000 นะครับ Revolving ปรับ 0.7 ได้ Dwell Time สามารถปรับที่ 0 ได้ครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ปรับที่ 3 หรือ 4 แล้วกัน Angle Tune ปรับได้นะครับโปรไฟล์เลือกตรงนี้แล้วครับตรงนี้ครับ High Speed Mode ก็เหมือนกับเมาส์ของ WL Mouse ทั่วไปนะครับตัวเมาส์จะมีการทำงานที่หนักมากขึ้นนะครับแต่ก็จะกินแบตซึ่ง Turbo Mode ตรงนี้ครับถ้าเกิดเราเปิดเนี่ยมันต้องเปิดพร้อมกับ High Speed Mode นะครับจะเปิดแค่ Turbo Mode อย่างเดียวไม่ได้นะครับTurbo Mode ก็คือไอค่า APS 20,000นั่นแหละนะครับตัวเมาส์จะมีการสแกน 20,000 ครั้งต่อวินาทีลงบนแผ่นรองเมาส์ครับพูดง่ายๆคือเซนเซอร์เนี่ยจะมีการติดตามมือเราที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็จะกินแบตมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ครับ DPI มาโครนะครับแล้วก็ตัวดองเกิลครับตรงช็อตคัทเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่านะครับว่าจะให้ปุ่ม3ปุ่มตรงตัวดองเกิลเนี่ยทำงานยังไงปุ่มท็อปเนี่ยปุ่มขวาสุดตอนนี้ค่าจากโรงงานมันเซตเป็น polling rate นะครับก็เวลาเราจะเปลี่ยน polling rate ก็มากดปุ่มด้านขวาได้เลยนะครับ polling rate DPI แล้วก็การเลือกโปรไฟล์ครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการเซตไฟ RGB ที่ติดตรงตัวรับนะครับสามารถเลือกโหมดได้ด้วยเลือกสีไฟได้ด้วยเลือกความสว่างเลือกสปีดได้นะครับ polling rate 8,000 ชิวๆครับไม่มีปัญหาอะไรความรู้สึกในการใช้งานเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับคือ OP1 เป็นเมาส์1ตัวที่ผมชอบนะครับแต่ด้วยความที่เป็นคนมือใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ชอบรูปทรงประมาณนี้เท่าไหร่นะครับแต่พอจับตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าน้ำหนักมีความแตกต่างกับ OP1 แบบเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือเรื่องของความแข็งแรงพอตัวเมาส์มันเบาตัวเมาส์มันมีความคล่องแคล่วสูงนะครับทำให้ผมจะตวัดเมาส์แรงมากมีหลายครั้งนะครับที่ผมตวัดเมาส์ไปชนกับตัวคีย์บอร์ดซึ่งผมใช้เป็นคีย์บอร์ดตัวใหญ่นะครับมันก็จะกินพื้นที่นิดนึงหลายครั้งนะครับผมเอาตัวเมาส์เนี่ยไปกระแทกกับคีย์บอร์ดบ่อยมากๆผมกระแทกให้ดูเลยดีกว่า
ผมกระแทกแรงมากนะครับดูไม่มีริ้วรอยเลยอันนี้สดๆนะครับไม่มีริ้วรอยเลยซึ่งวัสดุตัวนี้แม่งโคตรแข็งแรงเลยโคตรดีเลยสีไม่ลอกด้วยนะดูเมื่อกี้กระแทกแรงปะเนี่ยครับสีไม่ลอกเลยซึ่งงานประกอบโคตรดีเลยแล้วก็ตัวเมาส์ทำงานได้ปกตินะครับเมื่อกี้ผมกระแทกค่อนข้างแรงนั่นแหละผมกระแทกแบบเนี้ยประมาณ 2-3 รอบนะครับแต่พอมาได้ลองใช้รู้สึกว่ามันตัวเมาส์มันนิ่งดีไม่พเยออะไรเลยนะครับซึ่งงานประกอบผมถือว่าผ่านมากๆอีกข้อหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่องของราคาครับที่ทาง Mouse Innovation ประกาศไว้นะครับราคาที่สั่งซื้อผ่านทางหน้าแฟนเพจจะอยู่ที่ประมาณ 4,590 แล้วก็ทางแอปส้มจะอยู่ที่ 5,490 นะครับอันเนี้ยมันแล้วแต่เพื่อนๆจะหาโค้ดลดได้กี่บาทนะครับซึ่งถ้าเกิดเราหาโค้ดดีๆผมรู้สึกว่าทางแอปส้มอาจจะถูกกว่าเล็กๆนะครับส่วนสีครับก็ตามนี้เลยผมคิดว่ามันสวยทุกสีเลยนะคือมันจะมีความแบบเป็นเมทัลลิกหน่อยๆมีความเล่นกับแสงหน่อยๆแล้วก็สีพิเศษอีก3ตัวก็เท่ทั้ง3ตัวเลยใครที่เหมาะกับเมาส์ตัวนี้ครับอย่างแรกเลยผมคิดว่าเมาส์ตัวเนี้ยผมก็แอบนิยามไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นเมาส์ใหญ่หรือเมาส์เล็กนะครับแต่คนมือใหญ่แบบผมจับแล้วรู้สึกโอเคดีซึ่งถ้าเรามองในเรื่องของความแคบความสั้นความยาวความแคบผมก็แอบรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่ออกแนวกลางๆคนมือเล็กจับได้คนมือใหญ่จับได้นะครับแล้วก็มันเบากว่า OP1 พอสมควรถ้าถามผมนะอันนี้ผมก็ไม่อยากจะเบลม OP1 นะถ้าถามผมว่าถ้าให้เลือก1ตัวจะเลือกตัวไหนผมก็คงจะเลือกหญิงนะครับ OP1 ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ OP1 ดีเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะหาเมาส์ที่มันมีน้ำหนักประมาณนี้มากกว่าคืออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ OP1 รู้สึกว่าแอบคลิกเร็วกว่านิดๆนะครับเรื่องของระยะการสั่งงานรู้สึกจะมีความสั้นกว่าเรื่องของสปีดสวิตช์ที่ดูจะดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ผมอยากจะหาเมาส์ที่มันมีน้ำหนักประมาณนี้ก็คงจะเลือกหญิงแล้วก็ควรจะเป็นคนที่เคยใช้ OP1 มาก่อนหรือว่าถ้าไม่เคยใช้ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นคอกริปเป็นหลักผมก็แนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเหมาะกับคอกริปมากๆ Aggressive Core Relax Core ผมคิดว่าไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับด้านท้ายตรงนี้จะค่อนข้างมีความสัมผัสกับอุ้งมือเราพอสมควรสำหรับคนที่ชอบมีอะไรที่ชนอุ้งมือนะครับตัวนี้โอเคมากๆก่อนหน้าเนี่ยผมเพิ่งรีวิวเจ้าฮวนไปนะครับที่เป็นเมาส์ที่เพิ่งออกมันออกใกล้เคียงกันเลยนะครับฮวนเนี่ยเป็นเมาส์แมกนีเซียมเหมือนกันนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะครับว่าควรเลือกตัวไหนดีถ้าถามผมนะครับดูเรื่องรูปทรงเป็นหลักจบเลยคือเจ้าฮวนมันเป็นเมาส์ที่ไซส์เล็กนะครับเหมาะกับคนที่มือเล็กนะครับแล้วก็คนที่ชอบเมาส์ทรงไวเปอร์มินินะครับเหมาะกับฮวนมากส่วนคนที่มือขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่ผมแนะนำเจ้าหญิงมากกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นเมาส์ที่มีความใหญ่กว่าฮวนนะครับแล้วก็เรื่องของสเปคข้างในนะตามข้อมูลเจ้าฮวนจะโหดกว่าเพราะว่าเขาใช้เป็น Nordic 54H20 ตัวนี้จะ MCU โหดกว่าพูดง่ายๆคืออาจจะส่งสัญญาณได้ไวประมวลผลได้ไวนะครับตัวนี้ก็ไม่แย่นะครับตัวนี้ก็ไม่แย่เพียงแต่ว่าตัว MCU มันอาจจะเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่าแต่เล่นจริงนะเอาจริงไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแตกต่างอะไรกันมากเลยอยากจะให้มองเรื่องรูปทรงเป็นหลักมากกว่าเพราะว่ารูปทรงสำคัญที่สุดในความเห็นของผมครับถ้าใครสนใจครับผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับเวอร์ชันหญิงแล้วก็ฮวนนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับถ้าหาโค้ดดีๆแอปส้มอาจจะถูกกว่านิดๆไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเมาส์2ตัวนี้หรือว่าอยากจะทำอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ